ถึงท่าเรืออะไรครับท่าเรือจอดรถเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็นี่เรือจอดน่าป้าลูกใจเข้าห้องน้ำมาเรื่องเยอะจริงๆเลยที่นอนแล้วกระเป๋าด้วยนะบนน้ำได้สตาร์ทหายน่ะอันดีแล้วนี่น้ำเห็นไหมเนี่ยเรือไม่สักกระดานหนาตึ๊บตับจับเลยนะไปแล้วครับไปแล้วโอ้หน้าเรืออยู่หน้าฝนเห็นไหมน้ำอ่ะอันนี้มันขนาดไหนเนี่ยน้ำมันถึงนู้นเลยหน้าฝนอ่ะเนี่ยหน้าแรงไม่รอดหรอกโอ้เวลาช่วงเห็นไหมเนี่ยช่วงน้ำเยอะนี่น้ำขึ้นถึงนู้นเลยเหรอวันงานโอ้ยวันงานนี่เยอะเลยคนอ่ะเต็มไปหมดเลยเนี่ยที่เคยออกข่าวในทีวีทะเลสาบทะเลไงไปแล้ว
วัดนะครับ